มีคนถามว่าเวลาที่เราไปประชุมสัมมนาวิชาการเนี่ยค่ะเราควรจะใช้คำพูดประโยควลีอะไรยังไงเหรอคะนี่ค่ะมีประโยคที่เขาใช้กันในการนำเสนอความคิดเห็นนะคะเรามีหัวข้อชื่อว่า Common Phrases to Introduce and Express Ideas in English ค่ะตามดูในตารางนี้ได้เลยนะคะ First politely ask for time to share your idea ขั้นแรกเวลาจะไปนำเสนอใช่ไหมขอเข้าไปร่วมวงสนทนาเข้าไปร่วมวงเสนอแบ่งปันความคิดเห็นคุณก็ต้องขอแบ่งปันขอเวลาเขาก่อนเพื่อจะแบ่งปันความคิดเห็นของคุณอย่างสุภาพนะคะวลีที่คุณควรจะใช้นะคะก็ได้แก่ I would just like to add something แล้วก็เติมอะไรต่อไปก็ว่าไปนะคะความหมายก็คือฉันอยากจะขอเพิ่มบางอย่างนะคุณก็พูดไปจะเพิ่มอะไรนะคะหรือ Can I jump in here Can I jump in here ขอกระโดดเข้าร่วมวงนะก็คือหมายถึงว่าฉันขอโดดเข้าร่วมวงสนทนาเรื่องนี้ด้วยคนได้ไหมนะใช้ในการขัดจังหวะการสนทนาอย่างสุภาพนะคะเขากำลังพูดกันอยู่เราขอเข้าไปร่วมวงด้วยเราก็ใช้คำนี้ได้นะคะหรือว่าใช้ว่า Can I share something here นะฉันสามารถแบ่งปันความคิดเห็นบางสิ่งบางอย่างที่นี่ได้ไหมนะคะเราแบบว่าปราดเปรื่องเดินผ่านมาเห็นเขาพูดคุยกันอยู่แล้วเข้ามาแจมด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอพูดแบ่งปันตรงนี้ได้ไหมนะคะขออนุญาตเขาก่อน I would love to run an idea by you บลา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 อันนี้ก็คือฉันอยากแสดงความคิดเห็นที่ว่าให้คุณนะคุณก็ต้องบอกไปแต่ว่าให้คุณทำอะไรนะคะแล้วก็ perhaps another option might be บลาบลาบลาว่าไปบางทีตัวเลือกอื่นอาจจะเป็นนะว่าแล้วก็เสนอความคิดเห็นของเรานะคะใส่ไปนะคะอันนี้เป็นตารางแรกตารางที่2นะคะ second give your perspective or idea by saying ประการที่2คือให้มุมมองหรือความคิดเห็นนะคะของคุณเนี่ยนะคะโดยพูดว่าวลีที่ควรใช้เช่น I think that แล้วก็ว่าไปถึงอะไรนะฉันคิดว่าอะไรก็ว่าไปนะคะ as I see it อย่างที่ฉันเห็นอะไรก็ว่าไปนะคะ as I thought about this problem I realized that เมื่อฉันคิดถึงปัญหานี้ฉันตระหนักได้ว่าหรือจะบอกว่า as I thought about this issue I realized that ก็คือพูดประโยคเดิมนี่แหละแต่เปลี่ยนคำว่า problem เป็น issue เป็น situation นะคะความหมายก็คือเมื่อฉันคิดถึงปัญหานี้คิดถึงประเด็นนี้คิดถึงสถานการณ์นี้ฉันก็ตระหนักได้ว่าอะไรคุณก็ใส่ไอเดียเข้าไปนะคะ I would like to point out ฉันอยากจะชี้ให้เห็นว่าคำว่า point แปลว่าชี้ใช่ไหมคะ point out ชี้ให้เห็นว่าอะไรคุณก็ใส่ไอเดียไปเลยนะคะ from my point of view ตรงนี้ก็มี point เหมือนกันแต่ไม่ได้แปลว่าชี้ละ point of view แปลว่ามุมมองของฉันนะคะจากมุมมองของฉันเนี่ยฉันเห็นว่ายังไงคุณก็ใส่ไอเดียไปนะคะ personally I think that โดยส่วนตัวดิฉันเห็นว่าอะไรก็ใส่ไปนะคะ based on my own experience I find that จากประสบการณ์ของตัวเองของดิฉันของข้าพเจ้าพบว่าอะไรใส่ไปนะคะ I was wondering if it might be possible to อันนี้ใช้ค่อนข้างกับเป็นการที่แสดงให้เห็นความสุภาพมากเป็นพิเศษนะคะมีความหมายว่าฉันสงสัยว่าเป็นไปได้ไหมที่จะอะไรนะคะคือมีความอ้อมค้อมเล็กๆเนี่ยแสดงให้เห็นว่าเราเกรงใจมากเรามีความสุภาพมากกว่าอันอื่นนิดนึงนะคะใช้คำเนี้ยนะคะและสุดท้าย maybe we could consider บางทีเราอาจจะพิจารณาอะไรก็บอกไอเดียของคุณไปนะคะจากนั้นเราก็เราเรียน2ตารางนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็จับวลีในตารางแรกมาตามด้วยวลีในตารางที่2นะคะและที่เหลือก็เอาความคิดของเราเนี่ยต่อเข้าไปนะคะเรามีความคิดเห็นในต่อสถานการณ์ไหนก็ต่อจากตาราง1ตาราง2แล้วก็ใส่ความคิดลงไปนะคะก็เป็นความเห็นของคุณต่อสถานการณ์หรือประเด็นปัญหาที่เขากำลังถกกันอยู่ก็แค่นั้นเองค่ะอย่าลืมนะคะใช้ประโยคสั้นง่ายได้ใจความนะคะไม่เอาประโยคหรูหราประโยคยิ่งยาวยิ่งซับซ้อนมันจะยิ่งเสี่ยงต่อการผิดเยอะนะคะเพราะฉะนั้นค่อยๆคิดเป็นประโยคสั้นๆ
เวลาเล่าก็เล่าไปทีละเล็กทีละน้อยให้คนลุ้นนะคะดีกว่าพูดประโยคยาวเปล่าแล้วคนฟังไม่รู้เรื่องเลยนะคะลองดูค่ะจากนั้นก็มาถึงเรื่อง exchange ideas in a discussion ค่ะครูก็ทำตารางสรุปมาให้เรียบร้อยเราเน้นการนำเสนอความคิดเห็นในการอภิปรายกลุ่มนะคะจะเห็นในตารางทางซ้ายเนี่ยจะเป็นวลีที่นิยมพูดกันนะคะแล้วก็ทางขวาก็จะเป็นประโยคตัวอย่างนะคะว่าไปตามนั้นเลย number one express your opinion with negative or positive phrases อันนี้ก็หมายถึงว่าเราจะแสดงความคิดเห็นของคุณเนี่ยด้วยไม่ว่าจะเป็นวลีเชิงลบหรือเชิงบวกอะไรก็ตามทีวลีที่ว่านั้นก็ได้แก่ I think I believe I like in my opinion ใช่ไหมฮะตัวอย่างเช่น I think my country can survive COVID-19 นะฉันคิดว่าประเทศฉันเนี่ยสามารถรอดพ้นจากโควิด -19 ได้แน่นอนนะคะ I don't like to go to a concert ฉันไม่ชอบไปดูคอนเสิร์ตค่ะ I don't believe the mob can solve political problems ฉันไม่เชื่อว่าม็อบจะสามารถแก้ไขปัญหาทางการเมืองได้นะคะ Number two use adverbs and adjectives to enhance opinion phrases ใช้คำวิเศษกับคำคุณศัพท์นะคะเพื่อเพิ่มวลีให้แสดงความรู้สึกนะคะแสดงความรู้สึกว่ามันหนักแน่นหรือมันนุ่มนวลนะคะโดยใช้วลีเช่น I strongly believe อันนี้หนักแน่น In my honest opinion อันนี้นุ่มนวล In my humble opinion อันนี้ก็นุ่มนวลนะคะตัวอย่างประโยคเช่น I strongly believe that Thailand can survive with the monarchy ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศไทยดำรงอยู่ได้ด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ In my humble opinion Prince Harry will come back to London soonนะคะในความเห็นที่ต่ำต้อยของฉันเชื่อว่าเจ้าชายแฮร์รี่เนี่ยจะต้องกลับมาลอนดอนในไม่ช้านะคะ Number three keep a conversation going with open questions นะคะสนทนาต่อไปด้วยคำถามแสดงความคิดเห็นนะโดยใช้วลีเหล่านี้ในการตั้งคำถามค่ะ What do you think about What do you think about นะคะ How do you feel about What's your opinion on ดังตัวอย่างประโยคเช่น What's your opinion on climate change นะคุณคิดอย่างไรนะกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะ I think LGBT should be accepted in the modern world What do you think นะคะฉันคิดว่า LGBT เนี่ยควรได้รับการยอมรับในโลกสมัยปัจจุบันและคุณล่ะคิดอย่างไรนะคะ How do you feel about abolishing students' uniform คุณรู้สึกอย่างไรกับการยกเลิกเครื่องแบบนักเรียนนะคะในกรณีเหล่านี้ถ้าคุณโดนถามความเห็นนะคะคุณควรจะรู้ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรนะคะประโยคแสดงความเห็นด้วยก็ได้แก่ I agree that's right อันนี้คือใช่ฉันเห็นด้วยนะคะ Me too อันนี้ก็คือฉันเห็นด้วยใช้กับประโยคบอกเล่า Me neither ฉันก็ไม่เห็นด้วยเหมือนคุณนะมีอย่างนี้ด้วยนะคะส่วนที่แสดงความไม่เห็นด้วยเลยเนี่ยก็ I don't think so ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ That's not what I think นั่นไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดหรอกลองดูตัวอย่างการสนทนาของคนกลุ่มนี้นะคะ A I love to go to the sea I enjoy swimming B บอกว่า Me too C บอกว่า I agree สองคนเห็นด้วยกับ A เห็นไหมคะ D บอกว่า I don't think so I don't like sunburn และ E บอกว่า Me neither I love to go to the mountain ก็คือว่าสองคนหลังเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยเขาไม่ต้องการจะไปทะเลต้องการไปเที่ยวภูเขาแทนนะคะต่อมา number 4 explain your opinion with reasons นะคะให้อธิบายความคิดเห็นของคุณพร้อมเหตุผลนะคะอย่าเพียงแต่ตอบสนองว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเท่านั้นให้เหตุผลไปด้วยนะคะควรเพิ่มอีกสักประโยคนึงเพื่อให้เหตุผลอะไรแบบนี้นะเช่น A บอกว่า I think Thai MOOC courses are great B บอกว่า Me too they have amazing presenters C บอกว่า I agree it's way more interesting than reading textbooks นะคะ A บอกว่าฉันคิดว่าหลักสูตรไทยมุกเนี่ยยอดเยี่ยมมาก B บอกว่าฉันด้วยฉันว่าพิธีกรเขาน่าทึ่ง C บอกว่าฉันเห็นด้วยมันน่าสนใจกว่าการอ่านตำรา